ตอนนี้อยู่บนภูเก็ตสมาร์ทบัสเป็นบริษัทในเครือของ PKCD ในรถจะมี GPS Smart Card ฟรี Wi-Fi CCTV มีช่องเสียบ USB ด้วยแล้วก็มีทางขึ้นลงสำหรับคนพิการดูค่ะมีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ20ที่นั่งได้มั้งเจอน้องควีนด้วยนะคะวันนี้เป็นยังไงคะสะดวกสบายไหมกว้างขวางเย็นสบายค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มานั่งสมาร์ทบัสก็รู้สึกว่ารถมีความสะอาดมากแล้วก็ดูโล่งสบายค่ะขอบคุณค่ะเจอพี่พีด้วยนะคะเป็นยังไงคะพี่พีมารถสมาร์ทบัสวันนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะกว้างมากนั่งสบายด้วยค่ะวันนี้ได้มีโอกาสนั่งรถสมาร์ทบัสของ PKCD นะคะเพื่อไปร่วมงานครบรอบ5ปีของโรงแรมสลีปวิดมีซึ่งวันนี้นะคะเขาจะมีกิจกรรมไปที่สวนป่าบางขนุนไปทำความสะอาดทำทาสีแล้วก็บริจาคของให้น้องหมาซึ่งโครงการนี้ก็มีสลีปวิดมี PKCD สมาคมผู้สื่อข่าวนะคะร่วมกันค่ะบ้านพักพิงสุนัขจรจัดภูเก็ตเข้ามาในนี้นะคะบรรยากาศข้างในก็สะอาดดีนะตอนนี้ทุกคนก็กำลังร่วมกันทำความสะอาดนะคะตรงนี้ทำความสะอาดและทาสีเดี๋ยวจะทาสีรั้วเนี่ยนะคะตรงนี้กำลังเชื่อมรั้วเหล็กนะคะซ่อมแซมรั้วนี่ทีมจังซีรอนนะคะครับสวัสดีครับวันนี้โรงแรมสลีปวิดมีดีไซน์โฮเทลป่าตองนะฮะก็มาร่วมกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมในการที่ร่วมกันบริจาคเงินอาหารสิ่งของซ่อมรั้วอะไรต่างๆเพื่อมาช่วยดูแลน้องๆสุนัขนะฮะที่บ้านพักพิงสุนัขจรจัดสวนป่าบางขนุนซึ่งก็เป็นกิจกรรมเนื่องในโอกาสครบรอบ5ปีของโรงแรมสลีปวิดมีที่ก่อตั้งมาซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมสำคัญมากเกี่ยวกับการท่องเที่ยวซึ่งเมืองท่องเที่ยวทุกเมืองปัจจุบันนี้ก็จะช่วยกันรณรงค์ไม่ให้มีสุนัขจรจัดหรือแมวจรจัดเพื่อที่จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับเมืองภูเก็ตให้กับนักท่องเที่ยวว่าเราไม่เฉพาะดูแลแต่มนุษย์หรือว่าทรัพยากรบุคคลเราดูแลแม้แต่สัตว์ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่รักแมวรักสุนัขก็สามารถจะมาดูน้องๆซึ่งหลายๆตัวก็ได้รับการฉีดวัคซีนดูแลอย่างดีอาบน้ำซึ่งเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งกับการที่จะไปซื้อตามตลาดแต่กลับเปลี่ยนมาเลือกเพื่อที่จะนำน้องไปอุปถัมภ์ดูแลก็จะเป็นการทำทานทำบุญอีกอย่างหนึ่งซึ่งดีมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับก็บ้านพักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดภูเก็ตสวนป่าบางขนุนนะครับก็อยู่ในการดูแลของมูลนิธิภูเก็ตพัฒนายั่งยืนนะครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานแล้วก็มอบหมายให้ท่านปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตเป็นผู้บริหารจัดการที่นี่นะครับส่วนผมเองเป็นผู้จัดการบ้านพักพิงที่นี่นะครับแล้วก็มีพนักงานที่นี่อยู่ทั้งหมด5 คนนะครับรวมผมตอนนี้มีน้องหมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ620 กว่าตัวข้อมูลล่าสุดนะครับที่ทำเพราะว่ามันมีเข้าออกตลอดก็ที่นี่ก็มีหมาที่น้องสุนัขที่เข้ามาที่นี่นะครับก็จะต้องผ่านเทศบาลท้องถิ่นแต่อบต.เทศบาลของภูเก็ตทั้งหมดเป็นคนจับมานะครับแล้วก็ต้องในส่วนนี้เขาก็จะสนับสนุนในส่วนของค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูคือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัดภูเก็ตเลยเขาเป็นคนช่วยดูแลนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้จากผู้บริจาคทั่วไปที่เอาอาหารเข้ามาให้อะไรเงี้ยนะครับก็อยากเชิญชวนให้ถ้าท่านใดที่อยากจะทำบุญนะครับก็บริจาคอาหารได้หรือไม่ก็บริจาคเป็นเงินผ่านช่องทางบัญชีก็ได้นะครับมันจะมีเพจของบ้านพักพิงอยู่นะครับก็เข้าไปติดตามได้แล้วก็ มีช่วงนี้มีน้องหมาลูกหมานะครับเยอะมากเลยครับตอนนี้
ก็เข้ามาเอาไปอุปการะได้ครับยินดีมากเลยครับรับเอาใช้แค่แบบประชาชนเพียงใบเดียวแล้วก็มารับไปเลี้ยงได้เลยหมาที่นี่ทุกตัวทำวัคซีนแล้วก็ทำหมันทุกตัวแล้วครับอยากจะให้ พิจารณาถ้าเกิดว่าคิดจะเลี้ยง คิดจะเลี้ยงหมานะครับอยากจะให้คิดถึงที่นี่บ้างนะครับจะได้ช่วยลดภาระของสังคมครับ